you can we bite here again. Yeah, we go to Koh Phi Phi now. Okay, see you. Bye. นี่เราขอบินลัดฟ้าเกาะพีพีแบบนี้เมืองหนีความวุ่นวายมาตั้งใจพักผ่อนจริงๆไม่ต้องแพลนเยอะขอได้ชิลได้อยู่กับธรรมชาติก็พอลงเครื่องบินที่สนามบินแล้วก็นั่งรถตู้30นาทีไปยังท่าเรือคงคาจากนั้นก็นั่งสปีดโบ๊ทอีก1 ชั่วโมงมุ่งหน้าสู่ต้นไทรเกาะพีพีค่ะเรานั่งชมวิวทะเลระหว่างทางไปพางๆแต่กลัวเมาเรือมากค่ะขอบอกและแล้วเราก็เดินทางไปถึงยังท่าเรือด้วยการผะอืดผะอมเล็กน้อยแล้วเลือกเดินทะลุไปยังฝั่งพีพีดอนเพื่อหาร้านนั่งพักผ่อนรอไปพางๆ We are arrived on Phi Phi, But not at the hotel but yet. not at the hotel. แถวหน้าหาดมีคนพลุกพล่านจากที่มีคนมาเที่ยวรวมถึงทัวร์ที่พานักท่องเที่ยวมาเที่ยวแบบไปเช้าเย็นกลับบรรยากาศวิวทะเลสองฝั่งเนี่ยสวยเกินบรรยายน้ำทะเลไล่เฉดสีตั้งแต่สีเขียวอ่อนเข้มไล่ตามลำดับไปเรื่อยๆใครสายชอบทะเลไทยเนี่ยต้องใจละลายเลยยังค่ะการเดินทางเนี่ยยังไม่เสร็จเราแวะทานอาหารมื้อกลางวันที่พีพีดอนเติมพลังกันก่อนแล้วนั่งเรือหางยาวที่ทางรีสอร์ทส่งมารับเพื่อเดินทางอีก30นาทีเข้าสู่โรงแรมระหว่างทางมีลมแรงนิดหน่อยคลื่นก็แอบแรงซัดน้ำขึ้นมาเปียกพอให้รู้ว่าถึงทะเลจริงๆแล้วนะแต่พวกเราก็รู้สึกตื่นเต้นว่าที่พักของเราคืนนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรทริปนี้เราเลือกมาพักกันที่เซนทราเกาะพีพีโดยเขาจะมีเจ้าหน้าที่มาคอยรับที่ท่าเรือแล้วก็ขับรถพาเราขึ้นไปยังล็อบบี้พอมาถึงล็อบบี้คือว้าวมากเพราะว่าจากล็อบบี้เนี่ยจะมองเห็นทะเลแบบวิวพาโนรามาแบบเต็มตาบอกเลยว่าทะเลไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริงๆค่ะแอบกระซิบว่าใครจะมาช่วงน้ำลงเรือจะจอดไกลต้องลากกระเป๋าเดินเข้าหาดเองนะคะแต่เราสองคนโชคดีน้ำยังไม่ลงเท่าไหร่ไม่งั้นนึกภาพไม่ออกตัวเองต้องแบกกระเป๋าลากบนหาดคือฮาแน่นอนไม่ได้อวยนะคะแต่จะบอกว่าพนักงานเนี่ยต้อนรับอบอุ่นมากยิ้มแย้มเป็นกันเองตั้งแต่มาถึงเข้าห้องพักเนี่ยวิวทะเลสวยจนนิ่งไป3 วิห้องอยู่บนเนินเขาทุกห้องมองเห็นวิวทะเลช่วงเย็นเนี่ยนั่งชมพระอาทิตย์ตกคือที่สุดค่ะแต่ตอนเช้าเราก็สามารถมองเห็นพระอาทิตย์ขึ้นได้จากด้านข้างเช่นกันนะคะ ขนมในห้องนี่คือเราเตรียมมาเองเพราะว่าทริปก่อนที่เกาะกระดานไม่มีขนมให้กินเลยรอบนี้เนี่ยเลยไม่พลาดเตรียมพร้อมกันแบบสุด
ที่นี่เดินบันไดบ่อยเหมือนได้ฟิตเนสเบาๆตั้งแต่เช้าเป็นการออกกำลังกายกันไปในตัวค่ะทุกห้องในโรงแรมสร้างอยู่บนภูเขาซึ่งทุกห้องเนี่ยจะสามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบพาโนรามาเช้านี้เราจึงเลือกเดินลงมาห้องอาหารด้านล่างออกกำลังกายกันหน่อยนะเราฮึบฮึบสู้ๆทางโรงแรมจัดอาหารไว้หลากหลายสามารถเลือกได้ตามใจชอบจากห้องอาหารสามารถมองเห็นวิวทะเลก็รู้สึกผ่อนคลายแล้วค่ะทริปนี้ขอกินก่อนแล้วค่อยไปลดเอาทีหลังละกันเราสามารถขึ้น1 กิโลภายใน3 วันแต่ถ้าจะลดน้ำหนักส่วนเกินใช้เวลา2 เดือนจ้าบอกเลยแค่หายใจก็อ้วนแล้ว Life Balance เป็นสิ่งสำคัญและสามีทำงานหนักมากดังนั้นคู่เราเลยเลือกที่จะเดินทางไปหาที่พักผ่อนบ่อยๆด้วยกันระหว่างทานอาหารคู่เราคุยกันไปเรื่อยคุยได้ทุกเรื่องชอบที่จะใช้เวลาทำกิจกรรมร่วมกันคู่เราอาจจะไม่ได้ชอบเหมือนกันทุกอย่างแต่ก็สามารถที่จะหาจุดกึ่งกลางให้กันและกันได้โดยที่คนใดคนหนึ่งไม่ต้องฝืนตัวเองเป็นตัวของตัวเองพูดในสิ่งที่อยากพูดทำในสิ่งที่ชอบทำเราไม่เลือกตามใจคนใดคนหนึ่งแต่เราทั้งคู่เลือกที่จะตามใจซึ่งกันและกันค่ะชายหาดที่นี่เงียบสงบมากเหมาะกับการพักผ่อนแบบจริงจังไม่มีเสียงรบกวนไม่มีความเร่งรีบและมานั่งมองทะเลฟังเสียงคลื่นก็รู้สึกเหมือนได้ฮีลใจสุดๆแต่ถ้าใครอยากเปลี่ยนบรรยากาศก็นั่งเรือไปเกาะอื่นๆหรือดำน้ำตื้นได้ง่ายๆเพราะจุดดำน้ำก็อยู่ไม่ไกลเลยทริปนี้เราเลือกไม่ออกไปไหนค่ะเพราะช่วงนั้นมีพายุเข้ามาพอดีคลื่นแรงด้วยเลยอยากใช้เวลาอยู่ในรีสอร์ทให้คุ้มที่สุดซึ่งก็ไม่ผิดหวังเลยเพราะแม้จะไม่ได้ออกไปไหนแต่กิจกรรมในโรงแรมก็มากพอที่จะทำให้เรารู้สึกผ่อนคลายทั้งกายและใจทุกวันจริงๆเดินสำรวจมุมต่างๆในโรงแรมทั้งทางเดินที่แวดล้อมไปด้วยต้นไม้และเสียงนกร้องเบาๆเต็มไปหมดเดินเล่นริมชายหาดก็ยิ่งหลงรักธรรมชาติของที่นี่เข้าไปอีกทะเลใสลมเย็นมีภูเขาสวยสูงใหญ่อยู่เบื้องหน้าสงบสุดๆเดินไปเรื่อยๆก็เจอปูตัวเล็กๆเกาะอยู่ตามโขดหินเต็มไปหมดบรรยากาศดีจริงๆขอบอกถ้าหากใครรู้ว่านี่คือปูอะไรยังไงก็ช่วยบอกพวกเราด้วยนะคะแม้เกาะพีพีจะได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สึนามิแต่ชายหาดที่เราพักในครั้งนี้เจ้าหน้าที่เล่าว่าไม่ได้รับผลกระทบโดยตรงซึ่งเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนจากวันนั้นพีพีก็ค่อยฟื้นตัวอย่างมั่นคงจากเกาะที่เงียบเหงากลับกลายมาเป็นจุดหมายที่มีชีวิตชีวาอีกครั้งทุกวันนี้นักท่องเที่ยวจากทั่วโลกยังคงหลั่งไหลมาเพื่อพักผ่อนดำน้ำกันอย่างมากมายเมื่อเลือกที่จะอยู่โรงแรมจะกินจะนอนอย่างเดียวไม่ได้นะคะเราทำกิจกรรมแน่นมากไปห้องยิมเพื่อออกกำลังกายให้ได้เหงื่อว่ายน้ำซาวน่าแล้วก็ไปสตีมกันหน่อยส่วนสระน้ำที่นี่เราเรียกว่าสระวัดใจเพราะน้ำเย็นแบบเย็นจัดเหมือนไอซ์บาร์เลยสามีก็ค่อยๆหายใจเข้าออกช้าๆแล้วก็ค่อยเอาตัวลงไปแช่น้ำเย็นจนมิดตัวค่ะส่วนตัวเราเองก็กลัวว่าไม่น่าจะทำได้เพราะปกติเนี่ยชอบอาบน้ำอุ่นแต่พอเอาเข้าจริงๆก็หนาวในตอนแรกแล้วร่างกายก็ปรับตัวเขาบอกว่าอยู่ได้นานกว่าสามีอีกจากนั้นก็ค่อยๆย้ายไปแช่น้ำอุ่นพอทำแล้วรู้สึกว่าสดชื่นขึ้นมากฟินไปอีกแบบค่ะต่อให้ฝนตกแค่ไหนก็ไม่ใช่อุปสรรคสำหรับเรานะคะเมื่อเสร็จเรียบร้อยจากการออกกำลังกายเราทั้งคู่ก็ไปต่อกันที่สปาไปขัดหน้านวดตัวเสร็จแล้วเบาตัวมากไม่ต้องออกไปไหนก็ยังมีกิจกรรมให้ทำตลอดเวลาช่วงเย็นเรา2 คนชวนกันออกไปเดินเล่นริมชายหาดพอดีว่าเป็นช่วงน้ำลงก็เลยยิ่งเดินง่ายเราเลยเดินลัดเลาะไปตามแนวชายฝั่งได้แบบเพลินๆทะเลจากริมชายหาดสวยจริงๆมองไปจากมุมไหนก็สวยไปหมดค่ะ
ระหว่างทางได้เห็นวิถีชีวิตเรียบง่ายของชาวบ้านที่อาศัยอยู่บนเกาะที่ยังคงดำเนินไปอย่างสงบแล้วก็เป็นธรรมชาติบางคนขับเรือกลับจากทะเลขายอาหารท้องถิ่นให้กับนักท่องเที่ยวในราคาที่เป็นกันเองพร้อมทั้งทักทายนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มและคำพูดง่ายๆแต่จริงใจที่สำคัญก็คือช่วยบอกทางเวลาพวกเราหลงด้วยค่ะเราได้เดินผ่านเข้าไปในแนวป่าโกงกางที่ทอดยาวตามชายฝั่งเงียบสงบแต่ที่นี่มีอย่างหนึ่งที่ต้องขอเตือนยุงตัวใหญ่แล้วก็ดุมากเราบริจาคเลือดให้ยุงไปเยอะอยู่ค่ะทริปนี้หน้าโรงแรมตอนช่วงน้ำลดจะกลายเป็นทางเดินธรรมชาติที่ทอดยาวออกไปกลางทะเลเราสามารถเดินลุยน้ำตื้นออกไปได้เลยพอเดินไปได้ไกลหน่อยก็จะเห็นปะการังสมองเต็มไปหมดบางจุดก็จะมีปลาตัวเล็กๆว่ายวนอยู่ตามซอกหินดูแล้วเพลินตาสุดๆพนักงานบอกว่ามีปลานีโม่เต็มเลยแต่เราก็ไม่ใช่ผู้ที่โชคดีที่จะได้เห็นนะคะวันนี้สามีตั้งใจมากเป็นพิเศษเพราะอยากจับปูให้ได้สักตัวพอเห็นปูเล็กๆวิ่งผ่านก็รีบก้มตามทันทีแต่ตามแบบจริงจังเลยค่ะแต่เจ้าปูน้อยก็ดันไวเกินวิ่งซอกแซกวิ่งเก่งมากสรุปจับไม่ได้สักตัวแถมโดนแซวกลับว่าดูซิปูยังวิ่งเร็วกว่าฉันอีกกลายเป็นช่วงเวลาขำๆที่เราไม่มีวันลืมค่ะถึงเวลากลับแล้วแต่ไม่อยากกลับเลยรู้สึกว่าได้พักได้ชาร์จพลังเต็มที่โดยเฉพาะคุณสามีเราทั้งสองเนี่ยให้ทริปนี้เนี่ยเป็นของขวัญเล็กๆแก่กันและกันและเราทั้งสองก็จะจัดทริปแบบนี้ของเราต่อไปเรื่อยๆเพราะมันคือรูปแบบในการชาร์จพลังของคู่เราค่ะอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ค่ะว่าพนักงานของโรงแรมที่นี่น่ารักทุกคนดูแลดีมากประทับใจสุดๆทุกคนคือยิ้มแย้มน่ารักดูแลช่วยเหลือพวกเราทุกอย่างวันนี้ขอกลับก่อนนะคะแล้ววันหน้าพวกเราจะกลับมาใหม่จ้าเกาะพีพีพอกลับถึงฝั่งที่ท่าเรือคงคาเราก็ลากกระเป๋าไปหาของกินที่ The River ร้านที่ใกล้ที่สุดแล้วจากท่าเรือลากกระเป๋าเดินไปแค่100 เมตรก็ถึงแล้วร้านนี้อยู่ติดริมน้ำบรรยากาศดีล้อมรอบไปด้วยป่ากงกางบรรยากาศเงียบสงบเราเลือกนั่งด้านนอกค่ะเพราะวันนี้เมฆเยอะเลยทำให้อากาศไม่ค่อยร้อนมากส่วนตัวในกลัวแดดมากยิ่งไม่ค่อยจะขาวอยู่แต่ด้วยความหิวก็สั่งสิคะรออะไรสั่งอาหารทะเลกุ้งหอยปูปลาครบหมดอีกอันที่ขาดไม่ได้เวลามากระบี่ก็คือชอบสั่งแกงส้มใต้ยอดมะพร้าวอ่อนรสจัดจ้านอีกเช่นเคยวันนี้ก็อิ่มแบบไม่ต้องกินข้าวเย็นจัดเต็มก่อนบินกลับกรุงเทพสามีนี่ปลื้มมากกับรสชาติอาหารพวกเราบินกลับก่อนนะคะแล้วยังไงก็ฝากติดตามเราอีกในทริปถัดไปบาย